หมึกตัวแรกนะครับโอเคสายสวยเลยตัวที่สองนะครับปลาหมึกเป็นปลาเก๋านะฮะโอ้โหว่าทำไมดิ้นแปลกๆนะครับยังไม่ใช่ปลาหมายนะครับ
ตัวที่2ครับ ไม่ใช่ปลาเก๋าแล้วตัวที่3ครับผมวันนี้อุปกรณ์ที่ใส่หมึกไม่ได้เอามาเหมือนเคยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมพร้อมมาทีไรจะไม่ได้หมึกกลับบ้านนะครับทีนี้ก็เลยเป็นเคล็ดเลยว่าห้ามเอาที่ใส่หมึกมาครับตัวนี้กัดข้างหน้าเลยครับหมายกลัวนะครับเหยื่อที่ใช้เป็นยามาชิตะนะครับ 2.5มีแต่ตัวกินอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับน้ำเริ่มขึ้นเรื่อยๆน่าจะเข้ามาใกล้นะครับ